จริงนะครับเราฟังจาก iPad นะครับชุดเครื่องเสียงจะเป็นชุด4ประตูตู้ไฟเบอร์นะครับติดตั้งในรถ All New D-Max 4ประตูนะครับเดินไปต่อให้สายฝนกระหน่ำเส้นทางผ่านน้ำมากมาย